สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นบรรจุภัณฑ์นะครับผมเป็นบรรจุภัณฑ์แกลลอน4ลิตรนะครับเป็นแกลลอนเนื้อหนาครับเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มครับที่เราใช้กันแล้วครับทีนี้จะเอาตัวของเนี่ยแกลลอนกลับมาใช้งานกันครับดีกว่าทิ้งไปนะครับเป็นขยะพลาสติกรกโลกเราครับก็คือก่อให้เกิดมลพิษครับกว่าจะย่อยสลายก็หลายปีนะครับโอเคครับกลับมาใช้กันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน4ลิตรครับผม